ด้านนางเอกสาวไอซ์ปรีชยาหลังวิ่งโรแจ้งความหมิ่นประมาทเพจมั่วกุข่าวว่าเป็นนางเอกปาร์ตี้ผีหย่าล่าสุดสาวไอซ์มาอัปเดตความคืบหน้าของคดีว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายซึ่งทางเพจต้นต่อก็ยังไม่ได้มีการติดต่อมาเจรจาและลบข่าวออกไปแต่อย่างใดและส่วนตัวอยากเจอหน้าคนเขียนข่าวว่าทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ค่ะเราอยากรู้ตัวคนที่ทำมากกว่าคนที่ปล่อยข่าวเหล่านี้มันมีได้ยังไงแล้วก็ข่าวในเว็บไซต์นั้นคือเป็นข่าวปลอมหมดเลยปท.บอกว่าเคยจับคดีเคสของพี่น้ำหวานแล้วก็คดีนี้เขาจะช่วยถึงที่สุดเหมือนกันเรื่องการดำเนินการสืบสวนเนี่ยเขายังขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนเพราะว่าเขาต้องการจะให้มันเป็นความลับเนาะเรื่องคดีก็ยังไม่ได้คนผิดแถมเรื่องหัวใจสาวไอซ์ยังเฟลสุดๆเพราะเจ้าตัวออกมายืนยันหนักแน่นว่าเลิกแล้วค่ะกับไฮโซณดลหลังคบหากันมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วตอนนี้เจ้าตัวเลยบอกหนุ่มที่กำลังจะเข้ามาว่าโสดโปรดจีบด่วนเลยจ้า